สวัสดีค่ะเพื่อนๆโซเชียลแคมไปไหนกันครับไปน้ำตกเหวนรกครับน้ำตกเหวนรกทางเดินสุดยอดมากโอ้สุดยอดที่ไหนป๊าป๊าก่อนลากเรือทางเดินมาเรื่อยๆตอนนี้เหลืออีก500 เมตรถ้าเกิดถึงแล้วจะถ่ายมาอัปเดตนะคะบ๊ายบาย